Facebook คุณบอยตุ๊ดรีวิววิจารณ์พี่หนุ่มกรรชัยว่ามึงเอาเรื่องเด็ก Gen Z ปี้กันมาออกทำไม3-4 เทปพี่น้องแล้วพี่หนุ่มก็บอกว่าอ้าวมึงไม่มีรีโมทเหรอรีโมทมันก็เปลี่ยนช่องดิกูก็ทำเรื่องของกูไปเรื่อยอะไรเงี้ยคนก็ถกเถียงกันไปมาพี่บวงเห็นดราม่านี้ไหมเห็นผมถามพี่บวงเลยแล้วกันว่าในเรื่องนี้พี่บวงอยากจะพูดประเด็นอะไรบ้างว่าเฮ้ยคุณบอยวิจารณ์แบบไม่มีเหตุผลวิจารณ์แบบไม่มีมารยาทหรือว่าพี่หนุ่มเป็นคนมีชื่อเสียงที่แตะต้องไม่ได้ห้ามถูกวิจารณ์พาทัวร์ลงอะไรอย่างนี้พี่บวงมองประเด็นเรื่องนี้ยังไงที่คุณบอยวิจารณ์โหนกระแสผมคิดว่าขอคิดก่อนนะยากไหมเรื่องนี้มันมีรีแอคชั่นแบบทันทีทันใดอยู่แล้วแหละหลังจากที่อ่านข่าวแต่พยายามจะคิดว่ามันจะมีมุมไหนที่ผมอาจจะมองข้ามไปคือถ้าสมมุติว่าจะเอารีแอคชั่นแรกเลยที่อ่านข่าวก็คือแบบถ้าผมเป็นพี่หนุ่มผมก็คงคิดแบบพี่หนุ่มแบบแล้วมึงไม่ไปดูช่องอื่นวะผมพยายามคิดว่าถ้าเป็นตัวผมเองไงถ้าแบบสมมุติผมเล่นเกมนี้อยู่อ่ะแล้วไม่มีคนมานั่งบอกว่าแบบเฮ้ยทำไมผมไม่ไปเล่นเกมอื่นวะไอ้เหี้ยผมก็คงบอกว่าแบบแล้วแต่มึงไม่ไปดูช่องอื่นวะสมมติผมเล่นดอทอยู่แต่คุณอยากดู League of Legends อ่ะมันก็แบบแต่คือช่องอื่นเขาก็สตรีม League of Legends กันอยู่นะแต่ผมก็เข้าใจในมุมของคนดูอีกว่าคนดูก็อาจจะไม่ได้อยากดูคนอื่นสตรีม League of Legends คนดูก็อาจจะอยากดูผมสตรีม League of Legends นึกออกใช่ไหมใช่มันก็จะเป็นคนละอารมณ์กันอีกมันก็เลยแบบว่าแล้วเป็นยังไงนี่แหละมันเป็นประเด็นการถกเถียงของคำว่าขอบข่ายของความรับผิดชอบของคนในสังคมโดยเฉพาะประเด็นของการที่ถ้ามึงเป็นรายการที่มีคนติดตามจำนวนมากระดับประเทศเนี่ยมึงต้องมีความรับผิดชอบกับสังคมขนาดไหนมึงสามารถทำเรื่องของมึงได้มากน้อยแค่ไหนหรือพูดง่ายๆคือสมมติว่าอ้าวบิ๊กบวงวันนี้คนดูไม่เยอะเป็น niche market แต่ถ้าวันหนึ่งมึงเติบโตไปสเกลแบบโหนกระแสคนดูไลฟ์มึง300,000 คนแล้วมึงนั่งคุยเรื่องกระเจียวอย่างเงี้ยกันทุกวันเนี่ยแล้วมีฟีดแบ็กคนแม่งด่าว่าไอ้เชี่ยมึงระดับนี้แล้วผมก็เลยเริ่มงงแล้วว่าขอบข่ายของคำว่าความรับผิดชอบเนี่ยที่ผมต้องมีกับสังคมเนี่ยมันต้องเข้ามาในตัวผมเมื่อไหร่วะมันต้องมีไหมพี่บิ๊กคิดแบบกูเลยก็กูคิดว่าแบบเฮ้ยเฮียถ้าเอาไว้รายการเราแม่งคนดูเยอะๆเป็นแบบว่าท็อป2ท็อป3ของประเทศไม่เอาท็อป1ก็ได้แล้วก็ยังมานั่งคุยเรื่องกระเจี๊ยบกันอยู่มันก็จะมีคนมาบอกว่าแบบเฮ้ยเฮียมึงเป็นรายการที่คนดูเยอะขนาดนี้ทำไมมึงไม่ไปพูดเรื่องที่มันดีๆวะกูคงจะคิดว่าแบบเอ้าไอ้เฮียก็กูอยากทำแบบเนี้ยถ้าจะให้กูทำแบบนั้นกูเลิกทำดีกว่ากูคิดแบบนั้นนะมันคิดค่อนข้างยากมากเลยนะในมุมผมเพราะว่าตรงเนี้ยมันเป็นรายละเอียดของคำว่าความรับผิดชอบมันเป็นเหมือนสิ่งที่สังคมมันพยายามจะขีดเส้นให้ซึ่งกันและกันว่าเราควรจะทำแบบนั้นแบบนี้เหมือนสังคมมันพยายามจะเสือกกันแต่ถามว่ามันเป็นเส้นที่มันถูกผิดมากไหมมันก็ตอบยากว่าตรงไหนมึงควรทำยังไงเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เรามาทำความเข้าใจกับคำว่าความรับผิดชอบเนี่ยมันเป็นเรื่องที่น่าสนใจมากมันเป็นประเด็นที่ผมมาขึ้นหัวไลฟ์ในวันนี้พี่บวงเรื่องของการดราม่าตุ๊ดรีวิวกับพี่หนุ่มโหนกระแสเนี่ยผมคิดว่าที่คุณบอยติชมหรือว่าคอมเมนต์ไปมันก็ไม่ผิดแล้วผมว่าเขาก็พิมพ์ด้วยความสุภาพในมุมของเขาแล้วถ้ามันจะไม่ถูกใจผู้คนที่เห็นทุกคนก็สามารถแย้งประเด็นได้อันนี้ผมไม่มีปัญหาแล้วการแย้งประเด็นของพี่หนุ่มผมก็ไม่มีปัญหาเช่นกันสิ่งที่ผมอยากจะติสังคมคือมันเกิดเป็นกระแสถาโถมตีกลับไปที่คุณบอยรุนแรงมากแล้วมันกลายเป็นว่าพอทัวร์ลงปุ๊บเนี่ยมันไม่ได้คุยกันบนประเด็นของการพูดคุยแล้วแต่ว่ามันเริ่มไปเอาเรื่องส่วนตัวเขามาล้อเลียนเป็นการโจมตีตัวบุคคลระดับประเทศที่ทำกันเพื่อความสนุกสนานเห็นคนในหลากหลายโซเชียลมีเดียเอาเรื่องส่วนตัวมาล้อเล่นกันจากการที่มึงจะคุยกับบนประเด็นว่าเฮ้ยความรับผิดชอบของคนมีชื่อเสียงขอบข่ายมันตรงไหนเรื่องนี้สลายหายไปแล้วมึงก็มาคุยกันว่าเชี่ยมึงเขียนรีวิวคนอื่นมึงอะไรวิจารณ์คนอื่นก่อนหน้านี้ก็ไปวิจารณ์พี่หญิงรัฐาในซีรีส์ทนายปีศาจว่าฉีดโบท็อกจนหน้าผากไม่ขยับเหี้ยอะไรเงี้ยซึ่งผมรู้สึกว่ามันไม่เกิดประโยชน์ต่อส่วนรวมแล้วผมไม่อยากจะผลักดันประเด็นตรงนี้ว่าถ้าคุณอยากจะกระโดดเข้ามาในโลกของการวิจารณ์หรือว่าติชมอะไรพวกนี้มันต้องมีเส้นของคำว่าเรื่องส่วนตัวที่มึงไม่ควรจะเข้าไปมึงก็คุยกันบนประเด็นความคิดคือเรื่องนี้ผมพยายามจะพูดหลายรอบแต่คนก็จะมองว่าก็ทำไมเขาสิทธิ์กูกูอยากจะด่ากันซึ่งก็
โอเคก็เป็นสิทธิ์ของมึงที่มึงอยากจะล้อใครอะไรยังไงอะแต่ว่าประเทศมันไอ้เหี้ยมันแบบ Happy Birthday to you กันอยู่เหี้ยมันแบบคุยอันนี้คือส่วนคอมเมนต์ของผมที่ผมอยากจะฝากไว้ แต่ว่าพอมันเกิดประเด็นนี้ขึ้นมาผมไปดูคำว่าความรับผิดชอบ แล้วผมไปเจอเซตคำอธิบายอันหนึ่งที่มันน่าสนใจมากพี่บวงผมถามพี่บวงก่อนความรับผิดชอบคืออะไร นิยามของคำว่าความรับผิดชอบของพี่บวง ที่มันจะแอพพลายใช้กับทุกคนได้มากที่สุด ไม่ได้บอกว่าพี่บวงถูกนะ อันนี้เราคุยเรื่องที่มันค่อนข้างยากแล้วเราคุยเป็นเชิงปรัชญานะเพราะมันเป็นเรื่องของความหมายการตีความเขาเรียกว่าอะไรเป็นสามัญสำนึกโดยทั่วไปเนี่ยเรามองมันยังไง แล้วความหมายที่ลึกกว่านี้มันมีตรงไหนบ้างพี่บวงความรับผิดชอบเหรอผมขอคิดแป๊บนึงเชี่ยนี่เป็นคำถามที่ยากมากเลยนะความรับผิดชอบคืออะไรผมว่าความรับผิดชอบเนี่ยแม่งเป็นเหมือนมันเป็นทางเลือก อย่างแรกเลยมันเป็นทางเลือกน่าสนใจมากเริ่มมาน่าสนใจจมากริงๆอ่ะมึงไม่จำเป็นต้องมีก็ได้ไอ้ความรับผิดชอบเนี่ยแต่ว่าทำไมมึงถึงต้องมี เพราะว่าถ้ามองในระยะสั้นเนี่ยการที่มึงจะต้องเป็นคนที่รับผิดชอบเนี่ยเป็นเชี่ยอะไรที่โง่มากมันเป็นทางเลือกของคนโง่เว้ยแต่ว่าถ้ามึงคิดแค่เนี้ยคือมึงเป็นคนที่โง่กว่า เพราะว่าถ้ามองในระยะยาวเนี่ยความรับผิดชอบเป็นสิ่งที่คนไม่อยากทำแต่เมื่อทำแล้วอ่ะมันจะส่งผลดีโดยรวมต่อตัวเองและสังคมรอบข้างแล้วยิ่งมึงเป็นคนที่มีภาระมากยิ่งมึงเป็นคนที่มีอำนาจมากยิ่งมึงเป็นคนที่มีบารมีมากคำพูดการกระทำความคิดของมึงส่งผลกระทบกับคนหมู่มากความรับผิดชอบของมึงอ่ะมันก็จะยิ่งมีแมกนิจูดที่มันมากคำว่าแมกนิจูดผมไม่รู้ภาษาไทยแม่งต้องใช้คำว่าอะไรหมายความว่าถ้ามึงไม่มีความรับผิดชอบอ่ะมึงก็จะส่งผลกับผู้คนมากขึ้นมันก็คือคำพูดของอังเคิลเบนเชี่ยพลังอันยิ่งใหญ่มาพร้อมกับความรับผิดชอบที่ใหญ่ยิ่งคือมึงไม่จำเป็นต้องมีก็ได้นะไอ้คำว่าความรับผิดชอบเนี่ยซึ่งผมบอกตรงๆว่าจริงๆผมก็เป็นคนที่โคตรเกลียดความรับผิดชอบเลยผมรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่แบบมันมากินเวลากับคนขี้เกียจอย่างผมไปอย่างมากอ่ะคือคนขี้เกียจอ่ะมันจะแบบความรับผิดชอบมันเหมือนเป็นคริปโตไนท์อ่ะนึกออกไหมแต่ว่าพอมันใช้ชีวิตผ่านมาเรื่อยๆได้เข้าใจแล้วว่าไอ้เหี้ยเราไม่มีความรับผิดชอบเนี่ยไม่ได้มันเหมือนในมุมนึงอะมันเป็นทางเลือกกึ่งโดนมัดมือชกมันก็เลยต้องมีพี่บวงเป็นคนมีความรับผิดชอบไหมทุกวันนี้ผมว่าถ้าจะให้คะแนนตัวเองผมเป็นคนมีความรับผิดชอบในระดับเต็ม10เนี่ยผมได้สัก 6.5 คือเรียกว่าผ่านเกณฑ์มาไม่มากแต่ว่าก็ผ่านเกณฑ์มาเพราะว่ามันต้องมีข้อเสียมันมีไหมทำไมคนถึงไม่อยากมีความรับผิดชอบโอ้แน่นอนอยู่แล้วพี่บิ๊กเคยได้ยินคำว่าความรับผิดชอบต่อตัวเองและผู้อื่นไหมเพราะว่าส่วนหนึ่งอ่ะมันเป็นการกระทำที่มึงจะต้องเสียแรงเสียเวลาไปแต่คนอื่นได้ประโยชน์ไงมันถึงมีคำว่าความรับผิดชอบต่อส่วนรวมหรือความรับผิดชอบต่อผู้อื่นกูถึงได้บอกไงว่ามันคือทางเลือกแล้วถ้ามองในระยะสั้นอ่ะมันเป็นทางเลือกที่โง่มากก็คือมึงจะทำสิ่งที่มึงต้องเสียเวลาหรือแม้แต่มึงต้องเสียเงินหรือแม้แต่มึงต้องเสียใจไปทำไมในเมื่อมึงไม่ได้ผลประโยชน์แต่คนอื่นได้ในระยะสั้นเป็นทางเลือกที่โง่เว้ยแต่ว่าถ้ามึงมองไปในระยะยาวเนี่ยบางครั้งเนี่ยชีวิตของสัตว์สังคมที่ทุกคนแม่งเชื่อมโยงกับทุกคนเนี่ยบัตเตอร์ฟลายเอฟเฟกต์หรือว่าผลของการกระทำของมึงอ่ะมึงไม่มีทางรู้เลยว่าวันใดวันหนึ่งไอ้ความรับผิดชอบของมึงเนี่ยมันจะย้อนกลับมาทำให้ชีวิตมึงดีขึ้นหรือไอ้การปล่อยปละละเลยเรื่องบางอย่างที่มึงควรจะทำแต่มึงไม่เลือกที่จะไม่ทำเพราะมึงไม่ได้ผลประโยชน์มันไปกระทบคนอื่นพอมึงปล่อยปละละเลยแล้วมันมาแหวงเย็ดตูดมึงคือมึงไม่รู้อันเนี้ยผมว่าเป็นถ้าจะให้คิดก็คือความหมายของคำว่าความรับผิดชอบแบบยังไม่ได้ลึกมันก็ต้องไปคิดกันมากขึ้นแหละถ้าจะให้มานั่งวิเคราะห์พี่บวกตอบน่าสนใจมากแม้จะไม่รู้คำถามมาก่อนและไม่ได้คุยกันมาหลังไมค์ให้นั่งคิดสดๆยังคิดได้ขนาดนี้ผมเนี่ยต้องไปนั่งรีเสิร์ชนั่งค้นคว้าแล้วก็พยายามพูดคุยกับตัวเองเหมือนบันทึกแล้วก็มานั่งทบทวนว่าเรามีมุมมองกับเรื่องนี้ยังไงวะหลังจากที่ได้เห็นดราม่าของพี่หนุ่มกับพี่บอยแล้วสิ่งที่ผมได้คือเอาพื้นฐานความรู้สึกก่อนสิ่งที่ผมเขียนลงไปในกระดาษคือผมเขียนว่าความรับผิดชอบคือการเข้าใจยอมรับและปฏิบัติตนในหน้าที่หรือบทบาทที่ตัวเองมีอยู่อันนี้เป็นขยักแรกแล้วขยักที่2คือ
แล้วเราก็ต้องตระหนักถึงผลที่เกิดขึ้นจากการกระทำของเราด้วยจากการตัดสินใจของเราหรือการที่เราละเลยถ้าเราตระหนักถึงผลที่จะเกิดขึ้นแล้วประกอบกับการเข้าใจยอมรับและปฏิบัติตนในหน้าที่เนี่ยเมื่อมันมี2พาร์ทเนี่ยผมคิดว่าอันเนี้ยเป็นความหมายโดยพื้นฐานที่คนส่วนใหญ่น่าจะเข้าใจเหมือนกันว่าคำว่าความรับผิดชอบมาอธิบายแบบนี้แต่พอผมไปรีเสิร์ชเนี่ยผมอยากจะให้คุณทำความเข้าใจกับคำว่าความรับผิดชอบเนี่ยเป็นในเชิงของความต่างของภาษาแล้วกันเอายกตัวอย่างมาแบบเล็กๆไม่ต้องเอาหลายตัวอย่างมองมันเป็นแบบภาษาอังกฤษแตกรากคำของมันกับมองมันเป็นแบบภาษาไทยเนี่ยความหมายมันจะไม่เหมือนกันถ้าเรามองเป็นแบบภาษาอังกฤษนะคำว่าความรับผิดชอบในภาษาอังกฤษใช้คำว่า responsibility ใช่ซึ่งมันมาจาก2คำประกอบกันคือมาจากคำว่า response บวกกับคำว่า ability มันมีคนอธิบายความหมายเนี่ยไว้น่าสนใจมากแล้วผมเคยนำเสนอเรื่องราวของคนนี้ไปแล้วในหลายไลฟ์ที่ผ่านมาชื่อของเขาคือวิกเตอร์แฟรงโคลเป็นนักจิตวิทยาหรือเป็นจิตแพทย์คนหนึ่งที่โด่งดังมากแล้วผมรู้สึกว่าเมืองไทยพูดถึงเขาน้อยเกินไปผมอยากให้หลายๆคนลองไปรีเสิร์ชชื่อเขาแล้วก็ดูเขาคนนี้เป็นคนที่เคยอยู่ในสถานกักกันนาซีพี่บวงแล้วใช้ชีวิตรอดมาได้เขาเข้าใจความกลัวความทุกข์ความโกรธความอดทนความไร้สิ้นความหวังของมนุษย์และสุดท้ายเขามาเป็นจิตแพทย์คุณวิกเตอร์แฟรงโคลบอกว่าเขาอยากจะอธิบายคำว่า responsibility เนี่ยแยกออกมาตามรากศัพท์ของมันก็คือ response กับ ability มันคือความสามารถในการเลือกตอบสนองต่อสิ่งต่างๆพี่บวงคล้ายๆกับที่พี่บวงพูดเมื่อกี้ที่บอกว่ามันเป็น option response แปลว่าการตอบสนอง ability คือความสามารถในการตอบสนองคุณวิกเตอร์บอกว่าเวลาเราเจอเหตุการณ์ในชีวิตเนี่ยมันคือสิ่งเร้าที่เกิดขึ้นแล้วความรับผิดชอบมันคือ reaction ของเราหรือการกระทำของเราที่มีต่อสิ่งเร้าต่างๆในชีวิตระหว่างสิ่งเร้ากับการกระทำของเรามันมีช่องว่างเล็กๆอยู่ไอ้นี่แหละมันคืออิสรภาพในการเลือกที่จะทำและมันคือคำว่าความรับผิดชอบเขาบอกว่าคนที่ไม่มีความรับผิดชอบเนี่ยจะปล่อยให้สิ่งเร้าเนี่ยควบคุมพฤติกรรมให้อารมณ์ควบคุมพฤติกรรมเมื่อมึงเจอสิ่งเร้าต่างๆอันนี้คือคนที่ไม่มีความรับผิดชอบแต่คนที่มีความรับผิดชอบเนี่ยคือคนที่เมื่อเราเห็นเหตุการณ์อะไรแล้วแต่เนี่ยมันมีสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วเนี่ยมึงไม่เลือกตอบสนองตามอารมณ์ของมึงแต่มึงเลือกตอบสนองตามเหตุและผลว่ามันควรจะเป็นแบบไหนเข้าใจยากไหมความสามารถในการควบคุมการตอบสนองอันนี้คืออธิบายในเชิงของรากภาษาอังกฤษแต่ถ้าเกิดว่าอธิบายในภาษาไทยเนี่ยมันจะค่อนข้างคนละความหมายเลยผมไม่แน่ใจผมเคยได้ยินคนที่พูดว่าความรับผิดชอบคือการแยกแยะที่จะเลือกรับผิดแล้วก็เลือกรับชอบพี่บุ๋มเคยได้ยินประมาณนี้ไหมคำนี้ไม่เคยฮะพี่บุ๋มว่ามัน make sense มากน้อยแค่ไหนถ้าเกิดว่าเราจะแยกความหมายออกมาจากภาษาไทยคำว่ารับผิดกับรับชอบเหรอมัน make sense กับความหมายแรกที่ผมอธิบายไปยังไงผมว่ามันค่อนข้างยากถ้าเกิดว่ามึงจะตีความจากภาษาไทยผมว่ามันเป็นพาร์ทของคำว่ารับผิดที่มัน make sense แต่คำว่ารับชอบมันดูไม่เกี่ยวเท่าไหร่ผมเข้าใจคือสำหรับผมถ้าจะให้ตีความของภาษาไทยเนี่ยคำว่ารับผิดชอบมันหมายถึงชอบที่จะรับผิดคือควรที่จะมีการรับผิดเมื่อคุณทำผิดนึกออกใช่ไหมแค่นั้นก็คือมีความรับผิดชอบแล้วไม่ต้องเป็นแยกรับผิดกับรับชอบพี่วงมองอย่างนี้ใช่ผมว่ารับชอบมันแบบมันไม่รู้มันดูไม่ค่อยเข้าสำหรับผมนะแล้วกับผมตีความอย่างนี้ได้ไหมรับผิดคือการยอมรับส่วนผิดที่เกิดจากตัวเราส่วนรับชอบเนี่ยคือการยอมรับส่วนที่ถูกหรือส่วนที่ดีที่มันเกิดขึ้นจากสิ่งนี้แม้มันจะไม่ได้เกิดจากตัวเราหมายความว่ามันอาจจะเป็นผลจากคนอื่นก็ได้คือรับอันนี้ผมเข้าใจว่าเป็นอย่างนั้นคือเนี่ยพอเราแยกตีความด้วยบริบทต่างกันด้วยต่างภาษาเนี่ยความหมายมันก็ไม่เหมือนกันแล้วพอผมไปนั่งอ่านบทความของคุณวิกเตอร์แฟรงโคลเนี่ยเขาบอกว่าความรับผิดชอบมนุษย์เนี่ยมันแบ่งออกมาเป็น3ระดับตามจิตวิทยาระดับแรกคือความรับผิดชอบต่อตนเอง personal responsibility ก็คือเราเป็นเจ้าของชีวิตตัวเอง 100% เราไม่ต้องรอให้ใครมาลิขิตชีวิตเรามันไม่มีพระเจ้าอยู่หรอกเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นปมในชีวิตสุขภาพความคิดหรืออารมณ์เส้นทางชีวิตมึงในอนาคตเนี่ยมึงเนี่ยมีความรับผิดชอบที่มึงจะดูแลชีวิตมึง
ให้มันไปในทางที่มึงอยากจะไปมันเป็นออปชันที่มึงเลือกที่จะต้องมีกับตัวเอง อันนี้คือวงแรกของคำว่าความรับผิดชอบที่มนุษย์มี เออ วงที่สองความรับผิดชอบต่อผู้อื่นเป็น professional เป็น เฮ้ยมึงลอกคำพูดกูมาเลยดีกว่าไอ้วิกเตอร์ ใช่เหรอวิกเตอร์ลอกพี่บวงมาเหรอ เมื่อกี้กูพูดนะ ความรับผิดชอบต่อตนเองและผู้อื่น ถูกต้องแต่ว่าวิกเตอร์นี่ตายเป็นปุ๋ยไปแล้วเฮียนานแล้วพี่บวง ไอ้เชี่ยคุณก็เป็นได้นะฟิโลโซเฟอร์อ่ะ ข้อที่สองนะฮะความรับผิดชอบต่อผู้อื่นหรือ professional responsibility เนี่ยคือความรับผิดชอบต่อหน้าที่บทบาทและพันธสัญญาต่อส่วนรวมต่อคนรอบข้าง ไม่ใช่กับตัวมึง ไล่ไปตั้งแต่กับลูกกับคนในครอบครัวกับสังคมกับโรงเรียน กับประเทศกับโลกใบนี้อะไรอย่างนี้ ซึ่งอันเนี้ยมันจะเริ่มไปเข้ากับคำถามของกรณีของเคสพี่หนุ่มแล้วว่ามันแอพพลายใช้กับคนมีชื่อเสียงมากน้อยแค่ไหน แล้วพอผมอ่านไปเรื่อยๆเขาก็บอกว่าจริงๆแล้วไอโซน2เนี่ยมันมีการแยกไอคำว่าความรับผิดชอบต่อผู้อื่นเนี่ยมันมีแบบผู้อื่นแบบ professional กับอีกแบบหนึ่งที่เป็นเหมือน 2.1 หรือเป็น3ก็ได้เนี่ยคือความรับผิดชอบต่อสังคมส่วนรวมที่มันแยกออกมาจากอาชีพ ไอ้เชี่ยก๊อปปี้คำพูดกูอีกแล้ว เขาปีอีกแล้วเหรอ วิกเตอร์ไอ้สารตะกี้กูเพิ่งพูดเลยความรับผิดชอบต่อตนเองความรับผิดชอบต่อผู้อื่นความรับผิดชอบต่อสังคมอุ้ยนี่กูไม่มีการยัดใต้โต๊ะไปดูข้อสอบไปเปลี่ยนคำตอบไปเนี่ย ความต่างก็คืออะไรผมจะพยายามตีภาพให้มันเห็นมากขึ้นสำหรับคนที่ฟังอยู่แล้วอาจจะไม่เข้าใจ คือความรับผิดชอบต่อผู้อื่นในเชิงหน้าที่ profession เนี่ยมันเป็นตามตำแหน่งแห่งหนที่มึงอยู่มึงทำอาชีพอะไรมึงเป็นใครโรของชีวิตมึงมีอะไรบ้างมึงมีความรับผิดชอบตรงนั้นแต่ส่วนของส่วนรวมที่มันเป็นส่วน social responsibility เนี่ยมันเป็นภาพรวมต่อสังคมมันเป็นการตระหนักว่าการกระทำของเรามันจะส่งผลกระทบต่อส่วนรวมมากน้อยแค่ไหนเช่นไม่ว่ามึงจะทำอาชีพอะไรก็ตามเนี่ยมึงอาจจะมีความรับผิดชอบแตกต่างกันออกไปแต่มึงต้องเคารพกฎจราจรเหมือนกันมึงต้องระมัดระวังการกระทำของมึงที่จะเอฟเฟกต์คนอื่นเหมือนกันแม้จะต่างอาชีพต่าง profession กันทีนี้คำโหวตปมกลับมาว่าเหตุการณ์ที่คุณบอยตุ๊ดรีวิวคอมเมนต์พี่หนุ่มเนี่ยผมมองแบบนี้ผมไม่ได้บอกว่าผมถูกนะแต่พอผมอ่านสิ่งที่คุณวิกเตอร์พยายามจะแตกรายละเอียดออกมาแล้วผมมองว่าพี่หนุ่มไม่มีความรับผิดชอบในฐานะของ profession ที่จะต้องทำตามความต้องการของคนอื่นเพราะว่านี่คือรายการโหนกระแสนี่คือรายการของเขาบทบาทเขาก็คือพูดคุยกับคนอื่นให้มันแฟร์ที่สุดนำเสนอข้อเท็จจริงที่มันดีที่สุดแล้วก็เคลียร์สะสางประเด็นตรงเนี้ยเขาก็ทำหน้าที่เขาทำความรับผิดชอบของเขาได้ดีแล้วแต่ไอ้ขยักของคำว่าความรับผิดชอบต่อสังคมเป็นเหมือนความรับผิดชอบของคนมีชื่อเสียงที่มึงจะเป็นตัวอย่างที่ดีไม่สร้างเอฟเฟกต์ที่แย่ต่อผู้อื่นตรงนี้ผมว่ามันคือจุดที่คุณบอยพยายามจะติชมว่าในฐานะที่มึงเป็นคนที่มี power ของสื่อหรือชื่อเสียงมากๆเนี่ยอาจจะเอาพลังอำนาจตรงนี้ไปใช้ในบางครั้งมันไร้สาระเกินไปอย่างเช่นกรณีของข่าวน้องฟาริดาอะไรเนี่ยพี่บวงถ้าเกิดว่าพูดบนภาพนี้เห็นด้วยไม่เห็นด้วยยังไงพี่บวงตีกลับมาได้เลยตะกี้ผมเพิ่งคิดได้อย่างหนึ่งสิ่งที่พี่บิ๊กพูดตะกี้เนี่ยมันอาจจะลืมจุดนี้ไปสักนิดนึงก็คือคุณต้องอย่าลืมว่ารายการของพี่หนุ่มเนี่ยคนที่มีอำนาจจริงๆไม่ใช่พี่หนุ่มแต่เป็นคนดูทำไมก็ถ้าสมมุติว่าเป็นใครก็ไม่รู้ทำรายการแบบพี่หนุ่มไม่มีคนดูคุณคิดว่าจะมีใครไปติชมไหมไม่มีถูกปะเพราะว่ามันเป็นต่อนที่บอกว่าอ้าวก็เขามีอำนาจเพราะว่าคนดูเยอะแต่จริงๆมันไม่ใช่มันคือเพราะคนดูเยอะเขาเลยมีอำนาจถูกปะมันต้องมองกลับกันแล้วถ้าสมมุติว่าคุณไปบอกว่าเฮ้ยไอ้เชี่ยมึงต้องมีความรับผิดชอบต่อสังคมมึงต้องทำเรื่องที่มันจะลงสังคมเด้แต่คุณไปยึดติดว่าพี่หนุ่มมีอำนาจแต่จริงๆไม่ใช่จริงๆคือคนดูแล้วพี่หนุ่มเปลี่ยนคอนเทนต์รายการแล้วคนดูไม่ดูอำนาจก็หายไงก็ถึงได้บอกว่าจริงๆอำนาจอยู่ที่คนดูแล้วมันก็กลายเป็นว่าอ้าวแล้วอย่างนี้คุณจะไปรับผิดชอบพี่หนุ่มไหมล่ะถ้าสมมุติพี่หนุ่มเปลี่ยนคอนเทนต์แล้วรายการไม่มีคนดูแล้วลูกน้องพี่หนุ่มที่ต้องพึ่งรายได้จากสปอนเซอร์คุณไปรับผิดชอบเขาได้ไหมอ้าวทีนี้มันก็กลายเป็นว่าโอ้กูไปละพี่หนุ่มก็เหงาตูดเลยแต่จะบอกว่าพี่หนุ่มไม่มีอำนาจเลยมันก็ดูขัดแย้งข้อเท็จจริงไหมพี่บวงเขามีชื่อเสียงอำนาจของพี่หนุ่มคืออำนาจในการเลือกว่าจะเอาคอนเทนต์อะไรมาอยู่ในรายการ
อำนาจพี่หนุ่มมีแค่นั้นอันนั้นคือความรับผิดชอบของพี่หนุ่มซึ่งความรับผิดชอบของพี่หนุ่มที่มีก็คือ1คือต่อคนดูก็จริงแต่2คือต่อคนที่ทำงานเบื้องหลัง3คือต่อสัญญาคุณมีสัญญาอะไรบ้างไลโอโฆษณาอะไรต่างๆคุณไม่ได้นึกถึงความรับผิดชอบพวกนี้ด้วยเลยหรืออันนี้มันก็ต้องเป็นเรื่องที่ไปคิดน่าสนใจน่าสนใจมากที่พี่บวงตอบมามันมีหลายขยักมากกับคำว่าความรับผิดชอบที่อันไหนมึงจะต้องโคไว้แล้วการที่พี่บวงบอกว่ามันคือออปชันที่มึงจะเลือกมีเป็นส่วนสุดท้ายที่ผมว่ามันพอจะทำให้คนที่ฟังอยู่พอได้เห็นภาพว่าความรับผิดชอบคือเครื่องบ่งชี้อำนาจในการควบคุมพี่บวงเข้าใจประโยคนี้ไหมปรัชญาความรับผิดชอบคือเครื่องบ่งชี้อำนาจในการควบคุมมันก็คือตัวเลือกไงใช่ไหมมึงมีตัวเลือกมากแค่ไหนมึงมีอำนาจมากแค่ไหนคือตะกี้ที่ผมพูดมาผมไม่ได้หมายความว่าพี่หนุ่มไม่มีอำนาจนะผมว่าในมุมนึงพี่หนุ่มก็มีอำนาจมากกว่าคนทั่วไปแต่ว่าสุดท้ายมันก็ไม่ได้เป็นอำนาจที่เหนือกว่าคนดูทั้งหมดของพี่หนุ่มแล้วก็สิ่งที่มันสนับสนุนกับคำพูดของผมมันก็มีให้เห็นได้ชัดเพราะว่าจริงๆแล้วมันไม่ใช่ว่าพี่หนุ่มไม่เคยมีดราม่ามันก็มีดราม่าที่พี่หนุ่มเคยโดนอันนั้นมันเป็นเครื่องบ่งชี้ว่าพี่หนุ่มไม่ได้แบบว่า invulnerable หรือว่าใครทัวร์ลงไม่ได้ถ้าพี่หนุ่มพลาดคนดูพี่หนุ่มก็พร้อมจะแดกพี่หนุ่มเหมือนกันผมบอกให้เพราะฉะนั้นเรื่องนี้มันคือการคานอำนาจระหว่างตัวพี่หนุ่มเองและคอนเทนต์และคนดูแต่คนทั่วไปอาจจะมองว่าแบบเฮ้ยเฮียมึงคนดูเยอะแล้วก็ไปมองมุมกลับไงจริงๆอำนาจอยู่ที่คนดูแต่ว่าคุณไปฝังว่าอำนาจอยู่ที่พี่หนุ่มแล้วคุณก็ไปคิดว่าพี่หนุ่มต้องมีความรับผิดชอบต่อสังคมจริงๆไม่ใช่ความรับผิดชอบของพี่หนุ่มมันมีเยอะกว่าคนอื่นก็จริงแต่มันถูกจำกัดไว้มากกว่านั้นมากเป็นอีกมุมหนึ่งที่เราไม่เห็นใช่แล้วสุดท้ายคำพูดของ Uncle Ben ก็พี่บุ๋งยังยืนยันว่ามันถูกต้องไหมกับการที่จะมีคนบอกว่าพลังอันยิ่งใหญ่มาพร้อมกับความรับผิดชอบอันใหญ่ยิ่งเนี่ยมันยังใช้ได้ไหมหรือว่ามันไม่ make sense มันยังใช้ได้มันยังใช้ได้จริงเพราะว่ามันมีคนในประเทศนี้ที่มันมีอำนาจจริงๆแล้วมันไม่มีความรับผิดชอบถ้าจะพูดถึงเรื่องความรับผิดชอบพูดถึงเรื่องอำนาจเนี่ยเอาพี่หนุ่มมาใช้เป็นตัวอย่างผมว่าไม่เหมาะต้องเอาใครตะกี้เขาชื่ออะไรนะผมจำชื่อไม่ได้คุณอนุทินชาญวีรกูลเหรออ๋อเขาเป็นใครนะนายกรัฐมนตรีคนที่32ของประเทศไทยอ๋ออุ๊ยเรามีนายกมา32คนแล้วนะเชื่ออันนี้ถามชื่อเฉยๆไม่เกี่ยวกับเรื่องอำนาจตะกี้ที่เราพูดทีนี้ถามชื่อเฉยประเด็นที่มันน่าสนใจต่อไปก็คือคำว่าสามัญสำนึกที่มันดูเหมือนจะมีคนใช้กันเยอะมากเลยที่ภาษาอังกฤษใช้คำว่า common sense แล้วเราก็ชอบพูดกันว่าพอเราเจอคนที่แบบว่าไม่ค่อยฉลาดหน่อยเราจะบอกว่าเชี่ยมึงมี common sense ป่าวะเนี่ยเชี่ยแม่งแบบเป็นเรื่องเข้าใจง่ายมากเลยเนี่ยcommon sense คืออะไรแล้วมันเป็นเรื่องที่ควรมีไหมแล้วมันมีข้อเสียไหมอะไรอย่างเงี้ยพี่บวง common sense คืออะไรในมุมพี่บวงหมายถึงสิ่งที่คนในยุคนั้นสมัยนั้นในบริเวณนั้นเข้าใจใกล้ๆกันไหมมันเลยเป็นอะไรที่มันคอมมอนมันเลยเป็นอะไรที่มันสามัญไงมันพบเจอได้ทั่วไปความสามารถพื้นฐานในการแยกผิดชอบชั่วดีของกลุ่มคนในบริเวณนั้นในช่วงเวลานั้นๆเพราะว่าต่างสถานที่ก็มีขนบธรรมเนียมวัฒนธรรมประเพณีต่างกันต่างช่วงเวลาก็มีขนบธรรมเนียมประเพณีวัฒนธรรมต่างกันถ้าจะให้ยกตัวอย่างชัดเจนก็คือในช่วงเวลาหนึ่งในอดีตในบางพื้นที่คุณสามารถแต่งงานกับเด็กผู้หญิงอายุ9 ขวบได้เป็นขนบธรรมเนียมประเพณีหรือเป็นสิ่งที่มันเป็นสามัญในช่วงเวลานั้นในสถานที่นั้นใช่ไหมมันก็ถือเป็นสามัญสำนึกของช่วงนั้นใช่ว่าทำได้แต่ว่าในปัจจุบันมันอาจจะไม่ได้พศนี้มันอาจจะไม่ได้มีชุดความคิดแบบนี้หรือไม่เป็นที่ยอมรับแล้วใช่ไหมเนี่ย common sense เป็นหนึ่งในคำที่คนหยิบยกมาใช้โจมตีหรือใช้ attack ซึ่งกันและกันเยอะเวลาคนถกเถียงกันแล้วผมเห็นเยอะมากแล้วพอมาทำความเข้าใจเราจะเห็นว่าจริงๆแล้วคำนี้มีข้อจำกัดอยู่เยอะมากพอสมควรที่ผมอยากจะให้ทุกคนเนี่ยนึกภาพตามๆกันไปพี่บวงอธิบายมาตรงกับที่ผมนั่นแหละแต่ว่าเอาที่ผมตามนิยามมาเลยแล้วกัน common sense คือความสามารถในการใช้เหตุผลพื้นฐานจากประสบการณ์และความเข้าใจทั่วไปเพื่อประเมินสถานการณ์และตัดสินใจอย่างเหมาะสมโดยไม่จำเป็นต้องอาศัยความรู้เฉพาะทางหรือการวิเคราะห์ที่ซับซ้อนมันคือเรื่องทั่วไปที่มึงควรจะเข้าใจในเวลานั้นข้อเสียมันคือมันใช้กับเรื่องที่ซับซ้อนไม่ได้พี่บวง
อืมถ้ามึงเอา common sense ไปใช้กับเรื่องซับซ้อนนะมันจะกลายเป็นหายนะที่เกิดขึ้นกับมวลมนุษยชาติอืมเรามาดูข้อจำกัดของคำว่าสามัญสำนึกกันเนี่ยข้อแรกสามัญสำนึกมักขัดแย้งกับความจริงทางวิทยาศาสตร์และสถิติบ่อยครั้งหลายครั้งที่สามัญสำนึกเกิดจากประสบการณ์ส่วนบุคคลที่มองเห็นด้วยตาเปล่าหรือเรื่องที่ผิวเผินเช่นเราอาจจะมีความคิดว่าเชี่ยประเทศเราแม่งคอร์รัปชันเยอะต้องจับแล้วต้องประหารต้องทรมานเอาไม้แหย่เข้าไปในรูตูดแม่งตัดกระโปรงมันออกมาจะไปเคี่ยนหลังกลางพารากอนอะไรอย่างนี้แต่ว่าในความเป็นจริงแล้วมันอาจจะไม่ได้เวิร์กง่ายๆแบบนั้นตาม common sense มึงเพราะว่าถ้าเกิดว่าพอมึงลงไปดูเรื่องของความประพฤติของมนุษย์เนี่ยมันอาจจะเป็นในเรื่องของความสม่ำเสมอความเที่ยงตรงของการบังคับใช้กฎหมายสำคัญมากกว่าโทษที่แรงซึ่งมันจะช่วยลดอาชญากรรมได้จริงอะไรแบบเนี้ย common sense ของเราบางทีมันใช้แล้วมันอาจจะไม่เวิร์กในความเป็นจริงอันนี้คือข้อจำกัดข้อแรกข้อที่สองสามัญสำนึกคือเครื่องมือส่งต่ออคติและแนวคิดแคบๆอย่างที่พี่บ่วงยกตัวอย่างมาเมื่อกี้มีหลากหลายความคิดที่มันเป็นเซตข้อมูลจากความเชื่อศาสนาที่มันเคยถูกในยุคหนึ่งแล้วมันเคยถูกเพราะว่ามันเป็นวัฒนธรรมมันเป็นสิ่งที่คนแม่งเชื่อทั้งยุคแต่พอยุคสมัยเปลี่ยนไปแล้วมันไม่กลายเป็น common sense แล้วอย่างเช่นมียุคสมัยหนึ่งถ้ามึงเจอกระเทยเนี่ยมึงเอาหินปากระเทยเนี่ยถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะมึงช่วยพระเจ้ากำจัดพวกคนบาปไปหรือว่าถ้ามึงเจอพวกคนนอกรีดมารศาสนาเนี่ยมึงฆ่าแม่งคนยุคหนึ่งมองว่ามึงทำสิ่งที่ดีต่อพระเจ้านะอันนั้นอ่ะเคยเป็น common sense ของแบบทั้งอาณาจักรไอ้เหี้ยแต่ว่ามันใช้กับยุคสมัยใหม่ไม่ได้มันมี common sense อีกอันหนึ่งนะที่ผมก็เห็นมันเปลี่ยนในช่วงชีวิตผมเลยนะอันไหนก็คือเข้าไปดูหนังในโรงภาพยนตร์เนี่ยต้องลุกขึ้นยืนเพื่อที่จะเหยียดขาเหยียดเส้นสายหน่อยแต่ปัจจุบันเนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่าคนเราเนี่ยคือออกกำลังกายกันเยอะอยู่แล้วไม่จำเป็นต้องเหยียดเส้นกันอยู่แล้วก็เลยนั่งกันสบายใจก็เป็นการเปลี่ยนผ่านของ common sense ที่เราเห็นด้วยตาเนื้อของเราเองในช่วงชีวิตของเราเลยนะด้วยกายหยาบของเราเห็นเลยว่ามันเคยเป็น common sense ในยุคหนึ่งแล้วมันก็เปลี่ยนไปแล้วตอนนี้มันไม่ใช่ common sense อีกแล้วเพราะฉะนั้นอะ common sense มันไม่ใช่เซตข้อมูลข้อเท็จจริงตายตัวที่ทุกคนเข้าใจเหมือนกันแล้วมึงจะบอกว่าไอ้เหี้ยมึงเป็นคนฉลาดมึงต้องมี common sense หรือว่ามันไม่ได้เป็นแบบนั้นอีกตัวอย่างหนึ่งคือในยุคสมัยก่อนเนี่ยผู้หญิงฉลาดหรือผู้หญิงที่มีความกบฏเนี่ยเขามองว่าเป็นแม่มดแล้วอันนี้ก็เป็น common sense เลยของทั้งยุคแบบว่าเป็น100 ปีของคริสตจักรไอ้เชี่ยกูตรงในประวัติศาสตร์คือขนาดว่าเมืองไทยยังต้องมีคำนิยามของคำว่าล่าแม่มดอะมันมาจากอันนั้นทั่วไปเข้าใจมันมาจากอันนั้นอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่ง common sense นะเวลาเราจะใช้คำว่าสามัญสำนึกเนี่ยข้อจำกัดมันเยอะมากเลยนะเว้ยเพราะว่าแม้มันจะเป็นความเข้าใจพื้นฐานที่มึงพอจะแบบว่าเอามาบลัฟเอามาใช้ด่ากันได้แต่มันใช้ได้กับเฉพาะเรื่องพื้นฐานจริงๆอย่างเช่นมึงเห็นไฟมันร้อน common sense คือมึงอย่าเอามือไปจับไฟไอ้สัตว์อะไรประมาณเนี้ยอันเนี้ยมันคือ common sense แต่ว่ามันเอาไปใช้กับเรื่องซับซ้อนไม่ได้นะต้องระวังนะข้อที่3ปรากฏการณ์ต่างๆที่ฉันคิดว่าใครๆก็คิดแบบนี้เนี่ยหลายคนเข้าใจผิดว่าสิ่งที่คนรอบตัวเชื่อคนทั้งโลกก็ต้องเข้าใจแบบนั้นเหมือนกันอันนี้เป็นอีกข้อจำกัดหนึ่งของสามัญสำนึกเพราะว่าพอมึงคิดว่าอันนี้คือเซตความรู้ที่ถูกต้องโดยที่มึงไม่ดูสังคมรอบนอกมึงเลยเนี่ยหลายสังคมไม่ว่าจะเป็นมุมของศาสนาหรือการเมืองเราคิดว่าสิ่งที่เราเข้าใจเนี่ยถูกแล้วเพราะมันเป็น common sense ของเผ่าเราแต่พอมึงดูนอกเผ่ามึงไอ้เชี่ยมันไม่ได้เป็น common sense ของคนอื่นนี่หว่าไอ้สัตว์มึงไม่กินหมูนี่หว่าจริงๆหมูมันกินไม่ได้เหรอเกิดความเข้าใจผิดหรือแบบไอ้สัตว์มึงไม่กินเนื้อนี่หว่าจริงๆเนื้อมันกินได้หรือไม่ได้เนี่ยใช่ไหมใช่นึกว่ากินได้มาตลอดใช่ถ้ามึงนึกภาพว่ามึงเป็นเด็กมุสลิมที่เกิดอยู่ในแบบเมืองมุสลิมที่ทั้งชีวิตมึงเจอแต่มุสลิมแล้วก็ถูกจำกัดการรู้สื่อแบบว่าไม่เห็นโลกภายนอกเลยมึงก็นึกว่าไอ้เชี่ยหมูแม่งมันสัตว์ประหลาดแม่งแบบสกปรกแม่งแดกไม่ได้เชี่ยพระเจ้าโกรธมากแต่พอมึงออกมาจากประเทศมึงเล็กๆเชี่ยแม่งแดกกันทั้งโลกเลยเชี่ยมันดูปกติมากเลย
อันนี้ก็เป็น อืม อาจจะเป็นส่วนของ common sense ที่แปลกๆ เป็นยกตัวอย่างนะ อาจจะไม่ได้ตรงมาก แต่ว่า อืม ข้อที่ 4 มองเห็นผลลัพธ์ย้อนหลังแล้วคิดว่ามันง่าย ๆ อันนี้เป็นอีกข้อจำกัดหนึ่ง ยกตัวอย่างเช่น เวลามึงเห็นคนทำอะไรผิดพลาดแล้ว มึงก็จะชอบบอกว่า "อ้าว ไอ้เชี่ย เรื่องแค่นี้มึงคิดไม่ได้เหรอวะ ไอ้เชี่ย ทำไมมึงไม่ทำแบบนี้วะ?" เพราะว่ามึงมาเห็นตรงผลลัพธ์ที่มันเสียไปแล้ว มันผิดพลาดไปแล้ว แต่ว่ามึงไม่ได้มองของคนที่มันเข้าไปผิดพลาด มันเหมือนกับว่าพี่บวงยืนมองคนเดินอยู่ในเขาวงกตอะ นึกภาพออกไหม? อืม มึงเห็นเลยว่ามันควรจะเดินแบบนี้ แต่ว่าไอ้เหี้ยคนนี้แม่งเดินอยู่ในเขาวงกต มันไม่เห็นแบบมึงไง แล้ว อืม มึงอาจจะเอา common sense ของมึง ในฐานะของคนที่อยู่หลังผลลัพธ์แล้ว ไปตัดสินคนที่มันกำลัง แบบว่ากำลังกรุยทางใหม่ กำลังเพิ่งเห็นอะไรใหม่ ๆ common sense มันก็มีข้อจำกัดในการใช้ตรงนี้ด้วย เวลาเราจะไปตัดสินคนอื่นทำอะไรผิดพลาดว่า "ไอ้เชี่ย มึงไม่มี common sense เหรอวะ?" ต่อให้มึงคิดว่ามึงเป็นคนมี common sense อะ แต่ว่าในชีวิตมึงก็ มันจะต้องมีเรื่องผิดพลาดอะไรที่ ไอ้เหี้ย สำหรับคนอื่นมันดูเป็นเรื่องง่าย ๆ แต่ว่ามึงไม่มีประสบการณ์ไง มึงเข้าใจไหม? ใช่ พี่บวงแบบไปจีบสาวเงี้ย พี่บวงก็ยืนแบบตัวม้วนเลย เชี่ย ไปไม่ถูกเลย ไม่รู้ต้องทำยังไง ต้องบีบตรงไหน อะไรเงี้ย พี่บวงไม่รู้ พี่บวงก็ได้แต่เหลตาแอบมองนมเขาอะ อะไรอย่างเงี้ย มันก็อาจจะเป็นความที่ เฮ้ย คนข้างนอกเขามอง "เฮ้ย พี่บวงทำไมมันเก่งงั้นวะ ไม่ต้องเก่งงั้นหรอก" อันนี้คือผมยกตัวอย่างให้พี่บวงเห็นภาพไหม? เห็นภาพอะ เห็นภาพนะ อันนี้ข้อที่ 4 ข้อสุดท้ายก็คือ อคติทางความเชื่อและทางการเมืองจำนวนมากเนี่ย ใช้คำว่า common sense เป็นอาวุธในการควบคุมคนในเผ่าตัวเอง และ อืม โจมตีทำร้ายคนอีกฝั่งหนึ่งมาอย่างสม่ำเสมอ ก็คือไอ้อาวุธของคำว่าสามัญสำนึกนี่แหละ ที่เราใช้ตีกันไปกันมา เพราะฉะนั้นอีกครั้งหนึ่งผมอยากจะให้ทุกคนระมัดระวังการใช้คำว่า "เฮ้ย เชี่ย มึง common sense เว้ย เหี้ย เรื่องแค่นี้มึงไม่เข้าใจเหรอวะ?" บางทีมันมีข้อจำกัดในการใช้เยอะอยู่พอสมควรพี่บวง และวิธีการแก้หรือสิ่งที่มันดีกว่าคำว่า common sense คืออะไรครับ? ใช้ตรรกะเหตุผลเหรอ หรืออะไร? 1 ในตอนของ 69 พอดแคสต์ ค.ว.ย. คิด วิเคราะห์ และแยกแยะ